ช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงเผชิญกับพายุฤดูร้อนอย่างที่เราได้รายงานไปด้วยสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนอกจากคุณผู้ชมจะต้องมีการดูแลว่าบ้านเรือนนั้นแข็งแรงหรือไม่แล้วนะคะทางด้านกระทรวงสาธารณสุขก็กำชับไปยังสถานบริการด้านสถานพยาบาลต่างๆตรวจสอบความแข็งแรงของทั้งตัวอาคารหลังคาอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพื่อรับมือกับสภาพอากาศช่วงนี้ด้วยค่ะนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าในระยะนี้เกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่จึงได้กำชับสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดและเตรียมแผนรับมือไม่ให้กระทบกับประชาชนนะคะโดยสำรวจความแข็งแรงของตัวอาคารหลังคาป้ายประกาศไฟส่องสว่างตัดแต่งต้นไม้หรือถอนป้ายสิ่งก่อสร้างที่เป็นอันตรายพร้อมซ่อมแซมให้มีความปลอดภัยให้ตรวจสอบระบบระบายน้ำทำความสะอาดรางน้ำฝนท่อระบายน้ำไม่ให้อุดตันขนย้ายเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ไว้ในที่สูงจัดเตรียมระบบสำรองไฟสำรองยาเวชภัณฑ์น้ำมันออกซิเจนและทรัพยากรต่างๆที่จำเป็นต่อการบริหารจัดการบริการประชาชนให้เพียงพอและเตรียมแผนการจัดบริการนอกสถานที่แผนในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกรณีที่อาคารบริการหรือสาธารณูปโภคได้รับความเสียหายจนไม่สามารถให้บริการได้ตามแผนที่วางไว้ค่ะประชาชนนั้นอาจจะได้รับอันตรายจากสิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาต้นไม้ที่ถูกพายุพัดทำลายถูกฟ้าผ่าและลูกเห็บได้จึงขอให้อยู่ในที่พักอาศัยที่มั่นคงแข็งแรงหลีกเลี่ยงเข้าใกล้สิ่งก่อสร้างที่อาจจะเป็นอันตรายขณะเกิดลมพายุลมแรงโดยเฉพาะเด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังมีโอกาสป่วยเป็นไข้หวัดจากสภาพอากาศแปรปรวนได้ง่ายถ้าหากได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลข1669ค่ะ